เราตอบได้ว่าตอนนี้เราเสถียรนะใช่ไหมเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรจ๊ะเสถียร มีความคืบหน้าเรื่องคนก็มองว่าวางแผนใกล้แต่งงานแล้วเราก็คุยกันเท่านั้นเองครับผมก็แผนไว้คร่าวๆนะได้ก็อย่างที่บอกไปเราต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะเราเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างนี้เราต้องรับผิดชอบตรงนี้ก่อนนะฮะเธอก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ทำไมต้องยิ้มขึ้นมาก็งงไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยคิดถึงเธอก็ยิ้มขึ้นมาเฉยเลยห้ามไม่อยู่ก็ปล่อยไปแบบนี้เลยในเมื่อมันห้ามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆเธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้มเธอรู้ไหมเธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามาทำให้ในหัวใจใจของฉันนั้นยิ้มได้เพราะเธอก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ทำไมหัวเราะทั้งวันก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ทำไมคิดถึงก็แต่เธอก็งงไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยคิดถึงเธอก็ยิ้มขึ้นมาเฉยเลยห้ามไม่อยู่ก็ปล่อยไปแบบนี้เลยในเมื่อมันห้ามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆเธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้มฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอรู้ไหมเธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามาทำให้ในหัวใจใจของฉันนั้นยิ้มได้เพราะเธไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยคิดถึงเธอก็ยิ้มขึ้นมาเฉยเลยห้ามไม่อยู่ก็ปล่อยไปแบบนี้เลยในเมื่อมันห้ามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆจะทำให้ฉันนั้นเอาแต่